อมอันบ็อกซิ่งกันอีกแล้วยินดีต้อนรับนะคะวันนี้หนูหนึ่งธิดาค่ะหนูนาหนึ่งธิดาเบนชลาทินและก็มัมลักคนนี้ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอันบ็อกซิ่งนะคะเปิดคอนเสิร์ตเหรออีนี่น่าจะเป็นอะไรนะอะไรมัมลาคนอีกใช่ไหมมาวันภาเป็นมัมลาคนอีกคูณ2หรือเปล่ามัมเดียวไม่น่าอยู่โอเคนั่นอันนั้นเป็นบ้าครับไม่ใช่เป็นมัมโอเควันนี้นะคะเป็นของขอใช้ประโยคเดิมก่อนว่านึกถึงแบรนด์สตาร์นึกถึงอะไรคะราคาหรือสินค้าครับเบนชลาทินค่ะนึกถึงแบรนด์สตาร์ได้ความสวยค่ะโปเกมอนค่ะจบค่ะโอเคจบโปเกมอนเนาะก่อนที่จะมาบอกให้กับทุกคนได้ดูวันนี้นะครับเป็นงาน BP Band Presto ปี 2012 ซึ่งเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องจากมังกรตัวที่แล้วเป็นมังกรแบล็กกับมังกรไวท์เนาะเป็นล่าพัฒนาแต่ว่ามันเป็นถ้าคนที่เคยดูคลิปของเราเนี่ยอาจจะเคยเห็นคิวดิโอที่เป็นม้าฐานเกียรติยศงานนี้ใช่เป็นงานที่สวยมากซึ่งงานนี้เป็นงานเดียวกันในเซตเดียวกันซึ่งตอนนี้ได้มาอีก2ตัวเนาะเดี๋ยวเราเอาของขึ้นมาดูเลยดีกว่าแอนเอาขึ้นมาเลยค่ะของใหญ่อะใหญ่ยักษ์มากอลังการมากอะเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอะพี่จะทำว่าเวอร์วังอลังการไหมทำไมรู้สึกแพ้เซตนี้ก็ไม่รู้แพ้อะไรความเล็กกับความใหญ่เนี่ยไม่เกี่ยวค่ะมันขึ้นอยู่กับความสวยด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของกราฟิกก่อนดีกว่าเจ๊เรื่องมันหง่ำกันเลยหง่ำไหมหง่ำต้องความสวยเนี่ยดูกราฟิกก่อนเจ๊ตรงกล่องมันจะแบ่งเป็น4 ด้านเหมือนเดิมไม่ใช่4มี5 ด้าน5 ด้านคือด้านบนด้วยคือกราฟิกมันจะมีทั้งหมด5 ด้านนะคะซึ่งกราฟิกจะรีเลทกับตัวละครข้างในด้วยก็คือเป็นมังกรที่เป็นแบบสีฟ้าเนาะมังกรน้ำใช่ปะมังกรไฟฟ้าค่ะมังกรไฟฟ้าก็จะแบบสีตัวละครเขาเป็นยังไงเขาก็จะดึงจุดขายตรงนั้นเอามาไว้บนกราฟิกบนกล่องด้วยส่วนตัวเนี้ยเป็นมังกรสีแดงก็คือเขาก็จะเอากราฟิกสีแดงมาใส่ด้วยคือมังกรไฟถูกไหมใช่มังกรไฟก็จะเอาเขาดึงสีของโปเกมอนตัวนั้นมาใส่บนกราฟิกบนกล่องด้วยซึ่งหน้ากล่องก็เหมือนเดิมโชว์ของรอบด้านเลยเสร็จแล้วด้านข้างเขาจะเด่นตรงนี้คือเขาจะมีกราฟิกอันนี้ให้ด้วยคือกราฟิกของตัวละครนะคะจะเป็นตัวมังกร2 ตัวเป็น Black Qlem และ White Qlem ส่วนด้านหลังก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนู่นนี่นั่นอ่านไม่ออกข้ามไปล้วนออกค่ะอีเตียอีคืออีใจเซนเซอร์ได้ไหมหล่อนพูดได้ไม่ใช่หรอภาษาญี่ปุ่นน่ะฉันใช้ฟีลลิ่งฉันไม่สามารถพูดปกติฟิลลิ่งมึงไปไกลแล้วโอเคเดี๋ยวเรามางานนี้ปีอะไรงานนี้ปีอะไรงานนี้เป็นงานBand Presto ปี 2012ครับเป็นงานจับฉลากเนาะเราจะมาอันบ็อกกันแล้วนะค่ะไปเลยค่ะโอเคค่ะเปิดพร้อมกันค่ะ1 2 3ฮึบโอ้ยตายหงายท้องเป็นบ้าเหรอว้ายหัวแตกอ่ะมันเหม็นแต่ฉันกลิ่นมันใหม่จริงๆแบบกลิ่นพอๆกับอีคราวที่แล้วเลยกลิ่นเหมือนกันนี่มันแบบช่างเครื่องยนต์นี่โอ้ยงานสวยมากเหมือนงานช่างเครื่องเลยอ่ะสวยจังช่างเครื่องอะไรวะเครื่องยนต์ไงดูดิเนี่ยสปีดโบ๊ทเห็นปะเฮ้ยสวยมากอย่ามาดูถูกฉันไม่ได้โปเกมอนนะสปีดโบ๊ทมันดูแย่ตรงไหนการพาหล่อนเป็นตัวอีกเป็นเรือ2 แถวใช่เห็นตาบวกพากันไม่เรือหางยาวพากันไปขึ้นเลยค่ะนี่เห็นไหมมีเจ็ตไอพ่นข้างหลังด้วยโปเกมอนอะไรเนี่ยอย่ามาว่าโปเกมอนฉันไม่ได้ว่าโอเคไปทีละตัวเลยค่ะเจ๊ค่ะไปอันนี้ชื่ออะไรพูดเหรออันนี้ขอโทษค่ะอันนี้คือ Black Qlem ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นมังกรไฟค่ะชื่อ White Qlem ซึ่งจะบอกก่อนเลยว่ามันไปรีเลทกับงานชิ้นที่แล้วที่เป็นเลชิแลมแล้วก็เซครอมซึ่งในมังกรโลกของโปเกมอนแบ็กแอนด์ไวท์เนี่ยจะมีมังกรอีก1 ตัวชื่อคิวเลมซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเปลือกมังกรตัวนี้จะสามารถรวมร่างกับแบล็กคิวกับคิวเลมขอโทษกับเลชิแลมกับเซครอมก็ได้ซึ่งถ้าคิวเลมเนี่ยรวมร่างกับเลชิแลมก็จะเป็นไวท์คิวเลมส่วนถ้าคิวเลมรวมร่างกับเซครอมก็จะเป็นแบล็กคิวเลมซึ่งอันนี้จะเป็นมังกรไฟฟ้ากับน้ำแข็งเคยถึงว่าเมดอินไชน่าทำไมครับเป็นกินเลนนี่เองไม่ใช่กินเลนนั่นมันขับรถแย่ครับกินเลนคนอื่นเขาไม่ใช่กันโอเคไปทีละตัวเลยค่ะเอาเรื่องของแมคานิกก่อนละกันเจ๊โอเคก็ตัวละครนะคะมันจะเป็นพลาสติกที่เนื้อค่อนข้างแข็ง
เนาะคือมันจะมีน้ำหนักเนื้อไม่กลวงอะจ้ะแล้วก็ผิวส่วนใหญ่บนพื้นผิวเขาจะเป็นผิวด้านหมดเลย แล้วก็เป็นสีในเนื้อของตัวโมเดลเองเลยตัวพลาสติกเองเลย ส่วนมันจะ มาโจเอียดนี่จะเล่นอะไรเนี่ย ไม่มีสมาธิเลยค่ะเล่นอะไรอยู่คะ แล้วมันจะมีบางส่วนนะคะ ที่มันจะเป็นพลาสติกใสก็คือเขาจะไล่ดีเทลมาให้ด้วยเหมือนรีเลทกับตัวละครจริงของโปเกมอนว่าในส่วนนี้นะมันจะเป็นใสนะเป็นตัวปล่อยพลังหรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะทำเป็นพลาสติกใสอย่างเช่น ดูจากตรงหางนะคะจะเห็นชัดๆเลยว่ามันจะมาใสๆเลย แล้วก็แน่นอนว่ามันจะมีพวกสายแมคานิกอะไรพวกนี้มาด้วยซึ่งตรงเนี้ยเขาให้ฟีลลิ่งดีมากนะคือมันจะเป็นพลาสติกที่ฉีดมาให้มีลักษณะยืดหยุ่นได้ ก็คือมันจะขยับได้คือให้ความรู้สึกเหมือนพลิ้วไหวประมาณนั้นนะคะแล้วก็ในส่วนของฐานเอฟเฟกต์พาร์ทเลิศมาก โอ้ เอฟเฟกต์พาร์ทสวยมากคือมันจะเป็นตัวเอฟเฟกต์พาร์ทจะเป็นพลาสติกใสอะค่ะคล้ายๆกับอะคริลิกแต่ไม่ใช่นะทีนี้มันจะเล่นเป็น texture ของน้ำแข็งอะค่ะอย่างที่บอกมันเป็นมังกรที่แบบมีฐานอยู่ในน้ำแข็งประมาณนั้นแล้วก็ตัวฐานตัวเอฟเฟกต์พาร์ทนะคะเขาก็จะไล่สีมาให้ด้วยให้แบบได้ฟีลลิ่งว่ามันเป็นน้ำแข็งเนี่ยค่ะไล่จากสีขาวไปสีสายฟ้าอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวฐานก็มีชื่อมาให้ด้วยเนาะใช่อันนี้เป็น Black Culem ค่ะสลักชื่อเป็นฐานเกียรติยศ Black Culem โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะ อีกตัวหนึ่งเช่นกันค่ะวัสดุเหมือนกันก็คือมันจะเป็นพลาสติกเนื้อแข็งไม่กลัวเหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมี ไม่กลัวเหมือนสมองยีปาล์มหรือเปล่า อ้าวทำไร มันไส้ค่ะมันไส้มาหลายคลิปแล้ว ยังไม่ทำอะไรเลย ขอสักทีค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นพลาสติก สวย ที่ กว่าแล้วไง พูดไหมคะคุณพูดไหมคะ ประกาศแต่ว่า โอเค ไม่ได้ พลาสติกตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกที่เนื้อแข็งทีนี้พื้นผิวมันจะต่างจากตัว Black Kilen คือ อันนี้จะค่อนข้างมีผิวใสพื้นผิวใสมากกว่า คือเขาจะเล่น texture ว่ามันจะเป็นพลาสติกผิวมันนะคะแต่ในส่วนของเมคานิกพวกสายพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคีบว่าเป็นพลาสติกฉีดออกมาให้มีความยืดหยุ่นอยู่เหมือนเคยแล้วก็เอฟเฟกต์พาร์ทในส่วนของฐานสวยมากเหมือนกัน ก็คือเขาจะเล่นเป็นน้ำแข็งแต่อาจจะไม่ฟุ้งกระจายเท่าตัว Black Kilen ตัวเล็ก Kilen มันจะเหมือนประมาณว่าฐานมันจะเป็นน้ำแข็งที่เกาะกลุ่มมากกว่า ทีนี้ตรงฐานเขาจะสลักชื่อเหมือนกัน ก็คือจะเป็นชื่อ White Culem White Culem เมื่อกี้พูดผิดโทษค่ะเป็น White White Culem Culem ใช่ก็คือเป็นฐานเกียรติยศเนาะก็ต้องสลักชื่อไว้นิดนึงว่าใครเป็นใคร ใช่ค่ะเป็นงานที่เลิศน้องปั้มเนี่ยช่วยบอกหน่อยสิว่างานนี้มันเลิศยังไง สวยไหมดูจากสภาพ บางชอบนะบางถ้าแบบถ้าพูดถึงราคาแล้วหรือบ้างหรือไม่บ้างอย่างเงี้ยบางรู้สึกว่า ใช่ราคา ราคาที่จริงๆแล้วตามท้องตลาดราคาเนี่ยมันประมาณพันถึง1,500แต่อามได้มาราคาประมาณ850ต่อหนึ่งตัว ทุกคนซับจ้า ต่อหนึ่งตัว ต่อหนึ่งตัวครับต่อหนึ่งตัวก็คือเป็นราคาสำหรับคนซับจานนะคะก็คือไปนอนกับคนขายค่ะเหมือนที่บางคนแถวนี้เคยทำอะค่ะรู้สึกแบบต่ำเตี้ยเรียดินอะแต่ก็คือ ต่อไปนี้จะไม่ทำแล้วถ้าเธอทำได้ฉันจะทำไม่ได้ทันทีฉันรู้สึกว่ามันมูลค่าไม่เท่ากัน ค่ะอีมูลค่าสูงอีผู้หญิงมูลค่าสูงค่ะโอ้เรียค่ะ ก็เธอเป็นดอกเฉยๆเขาเป็นดอกทอง ฉันมีค่าเพราะฉันทองกว่าเธอเยอะ ไปถึงใครมันหรือหนู ต่อ เขาที่ ต่ ท อ อง ขายกับปีกเยอะค่ะ โอเคก็งาน 2 ตัวเนี้ยถ้าสำหรับนักสะสมที่อยากจะหามา ตอนนี้ยังหาได้ไม่ยากเพราะว่างานเนี้ยจะใหม่กว่างานที่แล้วที่เราเคยเอามาให้ดูแต่ว่าในอนาคตเนี่ยจะหายากขึ้น เพราะว่างานนี้เป็นงานจับฉลากคือมันไม่สามารถซื้อ มัน ได้อีก จะ แล้ ไม่ ว สามารถหาได้แล้ว คือไม่สามารถสั่งมาได้ต้องซื้อจากพ่อค้าคนกลางหรือมาจากโกดังเท่านั้น แต่ว่างาน 2 ชิ้นนี้ยังสามารถหาในสภาพที่กล่องยังดีอยู่ได้ ก็คือยังไม่เก่ามากนะคะก็ราคาประมาณ1,100 ถึง 1,500 ก็เป็นราคาเลทราคาปกติเนาะ บางขอให้ความรู้ด้วยค่ะ โอ้มีความรู้ครับปรบมือครับเอาใจให้ความรู้นะคะเอาใจให้ความรู้อะไรคะ ขึ้นพาดช่วงนี้ชี้ ชี้แนะช่วงนี้ชี้แนะ โดยมันละคนิก โอเคค่ะน้องมัม โอ เชิญ เค ค่ะ ก็คือบางอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่เล่นโมเดลนะคะ มือใหม่ ค่ะ ถ้าใครบอกว่าของพีบันไดของจับฉลากของพิเศษอะไรก็ตาม ถ้าเขาบอกว่าสามารถซื้อได้ทั่วไปอย่าไปเชื่อค่ะ มันมีคนหลอกแบบนี้เหร บอ อ กพูดตรงๆกันนะคะว่า อืม ให้คุณรีบซื้อและรีบสั่งทันที คือจะช่วงที่มาช่วงแรกใช่ไหม ใช่ อ่า คือจับฉลากคืองานจับฉลากหมายความว่าออกมาณล็อตนั้นจุดนั้นแล้วไม่สามารถรีแพ็กเกจทำให้ใหม่ได้แล้ว หรือบางชิ้นไม่สามารถซื้อได้ด้วยซ้ ใช่ ำต้องไป ค่ะ จับที่นั่น งานพีบันไดคืองานที่ไม่สามารถขายได้ทั่วไป ต้องสั่งโดยปริมาณของบันไดเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรที่จะเชื่อคำว่าซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ คือไม่ควรพลาดว่างั้นเลย ใช่เพราะว่าถ้าคุณซื้อต่อคือมือสองราคาคูณสองเหมือนกันค่ะ คือมันยิ่งหายาก ใช่ แล้วก็โดนกดจากพ่อค้าคนกลาง แน่นอนค่ะ ถ้าคุณไม่พรีออเดอร์คุณจะราคาคูณแล้วก็คูณนั่นคือการซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ โอ้มอบมงไหมคะมอบมงค่ะปิ๊ง โอ้โห สาระมาก อ้าวอันเนี้ยคือการที่เจ็บมาเยอะรู้มาเยอะและเสียมาเยอะค่ะ ดูขน
ซึ่งขนก็ไม่ค่อยมีนะจะเอาอะไรที่ไหนโอเค หวังว่าแฟนๆโปเกมอนจะเต็มอิ่มเนาะกับของคอลเลคชันชิ้นนี้อาร์มเหลืออีก1ชิ้นคือปิกาจูอาร์มสัญญาว่าอาร์มจะหาฐานกิตติยศปิกาจูซึ่งเป็นชิ้นสุดท้ายของเซตเนี้ย หรือจะสปอนเซอร์มาก็ไม่ว่ากัน เนาะสปอนเซอร์มาก็ได้ลดราคามาแล้วชิตะก็โอเค ไม่ต้องเป็นโปเกมอนเป็นกันดั้มเป็นอย่างอื่นบ้างก็ได้หนูก็อยาก อะไรนะครับปาล์ม หนูยังอยากได้มาเวลของห อ นู ยาก เพิ่ ได้ ม โต นะคะ โตโรบ้าง โอ้เดี๋ยวก่อนนะคะนี่เราเรียกร้องเกินขนาดนี้เลยเหรออะไรยังไง หนูเหงา ศูนย์บรรเทาทุกข์นะคะเราขอรับตุ๊กตามาบริจาคโอเคหวังว่าเต็มอิ่มนะคะ กลับบ้านเถอะกลับบ้านกันค่ะกลับบ้านแล้วค่ะ หนูก็อยากกลับ สุดท้ายฝากอะไรไหม ฝาก subscribe ค่ะที่ Sticky Bomb TV ค่ะ ลองทีวีค่ะสติ๊กกี้บ็อกซ์ ยาว บ็อกซิ่งมีของดีๆมาให้ดูกันอีกแน่นอน แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะบายค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ เราเหมือนศูนย์บรรเทาทุกข์ที่ขอร้องแบบตุ๊กตามาเถอะตุ๊กตามาเถอะบายค่ะ